เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะซึ่งเป็นนายก Gen Y ก็อยากให้ทุกคนก็เข้าใจว่าบางทีเราอาจจะยังไม่มีนายก Gen Y เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าใจซึ่งกันและกันคลิปนี้ผมชวนพวกเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่อง Gen X Gen Y ครับเหตุใดเรื่อง Gen X นี้มันจึงเป็นประเด็นดราม่ากล่าวหากันไปกล่าวหากันมาบูลลี่กันไปบูลลี่กันมาว่อนเน็ตอยู่ตอนนี้ครับคลิปนี้จะชวนพวกเรามาวิเคราะห์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว Gen Y ที่ว่านี้มันเกี่ยวอะไรกับความโง่ความฉลาดของคนด้วยที่นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิงแพทองธารพูดเรื่องที่ว่าตัวเองเป็น Gen Y นี้มันก็มีหลายฝ่ายหลายคนออกมางับเรื่องนี้ครับโดยเฉพาะฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลหรือว่าตรงกันข้ามกับพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับโดยเฉพาะคุณอมรัตน์ตัวตึงของพรรคก้าวไกลในอดีตปัจจุบันนี้เป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับแต่ก็มีบทบาทในพรรคอยู่กำลังครับเหมือนกับว่ามีคนพยายามโยงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่อง Gen Y Gen X นี้เข้ามาเป็นประเด็นทางการเมืองระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านหรือว่านายกรัฐมนตรีกับฝ่ายตรงข้ามกับนายกรัฐมนตรีก็คือคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนี่แหละครับดังภาพที่หนึ่งที่บอกว่าอิงยก Gen Y ตอกฝ่ายค้านเป็นผู้นำให้ได้ก่อนแล้วก็บอกว่ามีเจี๊ยบสวนความโง่ไม่เกี่ยวกับคนเจี๊ยบนี้หมายถึงคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับชื่อเด่นเขาก็คือเจี๊ยบชื่อจริงก็คืออมรัตน์ครับทีนี้ที่บอกว่าเจี๊ยบสวนความโง่ไม่เกี่ยวกับเจนนี้มันก็เลยทำให้ผมอยากจะชวนพวกเรามาคิดวิเคราะห์ว่าความโง่คืออะไรความฉลาดคืออะไรแล้วมันไม่เกี่ยวกับเจนยังไงครับแล้วมันก็มีคนเอาไปขยายต่อนะครับเช่นอาจารย์สมศักดิ์เจียมนี้ก็เอาไปขยายต่อโดยโพสต์คำว่าหวังว่าอุ้งอิงจะเลิกคุยเรื่องเจนเสียทีแล้วก็มีภาพมีตัวอักษรประกอบว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเราอาจยังไม่มีนายก Gen Y ครับพอบอกว่าไม่มีนายก Gen Y มันก็มีคนสร้างตำราขึ้นมาตำนานขึ้นมาว่าเราเคยมีนายก Gen Y มาแล้วแม้ว่าเราเพิ่งจะมีนายก Gen Y ก็ตามมันก็มีนายก Gen Y มาก่อนครับนายก Gen Y นั้นคือใครอันนี้ขอเก็บตรงนี้ไว้ก่อนครับแต่ประเด็นที่ผมอยากจะชวนพวกเราคุยตอนนี้ก็คือมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องโง่ฉลาดเรื่อง Gen Y Gen X Gen Z พวกนี้ครับทีนี้ถ้าจะพูดในมุมของการเมืองหรือว่าอิงกับการเมืองผมว่ามันก็คงจะเป็นประเด็นดราม่าไปอีกกับไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้ครับผมก็เลยอยากจะชวนพวกเรามาดูความโง่ความฉลาดตามหลักทางพระพุทธศาสนาครับฉีกออกมาในมุมนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เป็นประเด็นทางการเมืองขัดแย้งบูลลี่คิงกันไปอีกครับผมจะพูดถึงเรื่องความโง่ความฉลาดในมุมมองในกรอบของพระพุทธศาสนาครับเพื่อจะพูดถึงหลักการทางพระพุทธศาสนาถ้าไม่อ้างอิงถึงพุทธภาษิตหรือว่าไม่อ้างอิงถึงบาลีก็คงจะเป็นการมั่วหรือว่ากล่าวตู่หรือว่าบิดเบือนสร้างคำพูดขึ้นมาใหม่ก็ซะเองนะครับผมก็เลยอ้างให้ดูว่าพระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องเกี่ยวกับโง่ฉลาดหรือว่าผ่านบัณฑิตไว้ตรงนี้ครับเป็นพุทธภาษิตเป็นคาถาปัทยวัตรนะครับที่บอกว่าโยพาโลมัญญติพานิยังบัณฑิโตวาปิเตนะโสพาโลจะปัณฑิตมานีสเวพาโลติวุจติอันนี้คือพุทธพจน์หรือว่าพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงคนพาลบัณฑิตคนพาลถ้าพูดในภาษาปัจจุบันภาษาชาวบ้านปัจจุบันนี้ก็คือคนโง่ครับบัณฑิตก็คือคนฉลาดครับอันนี้คือให้เข้าใจตรงนี้นะครับพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสว่าคนโง่ครับไม่เคยตรัสว่าคนฉลาดครับแต่พูดถึงว่าพาลและบัณฑิตครับแต่คำว่าพาลบัณฑิตที่เรามาใช้ในปัจจุบันนี้ความหมายอาจจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ทีนี้ก็เข้าใจกันว่าคำว่าพาลก็คือคนโง่ที่ภาษามนุษย์ปัจจุบันนี้ใช้กันคนฉลาดก็คือบัณฑิตครับทีนี้เรามาดูว่าพุทธพจน์พุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรครับอย่างเช่น2 บาทแรกที่บอกว่าพาโลมัญญติพานายังบัณฑิโตวาปิเตนะโสแปลเอาความว่าพาโลหรือว่าคนโง่หรือว่าคนพาลครับคนโง่คนพาลเมื่อรู้สึกว่าตนเองโง่จะ
นับถือว่าเป็นผู้ฉลาดได้บ้าง เพราะเหตุที่คิดว่าตัวเองโง่ รู้ตัวว่าตัวเองโง่ สามารถที่จะเรียกคนนั้นว่าเป็นบัณฑิตหรือว่าเป็นคนฉลาดได้บ้างครับ เพราะอะไรเพราะจากการที่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนโง่ครับพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาถือว่าคนนั้นพอจะเรียกว่าเป็นบัณฑิตได้บ้าง อันนี้คือมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งพาโลจะบัณฑิตมานีสเวพาโลติวุจติส่วนบุคคลใดที่มีความสำคัญมั่นหมายว่าตนเองเป็นบัณฑิตแม้ว่าตัวเองยังโง่ยังเป็นพาลอยู่นะครับหรือพูดอย่างหนึ่งก็คือส่วนบุคคลที่เป็นพาลพาโลบัณฑิตมานีแต่มีสำคัญมั่นหมายว่าตัวเองเป็นบัณฑิตสเวพาโลติวุจติบุคคลนั้นอันพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นคนพาลแท้ๆครับอันพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นคนพาลแท้ๆพูดง่ายๆก็คือถ้าคนพาลหรือว่าคนโง่แต่สำคัญมั่นหมายเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนฉลาดเป็นบัณฑิตคนนั้นแหละเป็นคนพาลเป็นคนโง่อย่างแท้จริงไม่มีอะไรแอบแฝงไม่มีอะไรปกปิดซ่อนเร้นแล้วเป็นคนโง่เป็นพาลแท้ๆอันนี้คือพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในปัจจุบันนี้เราก็เห็นอยู่ในคัมภีร์นะครับเห็นอยู่ในเอกสารหลักฐานทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องพาลและบัณฑิตครับแต่ในปัจจุบันนี้เรามาเข้าใจอธิบายกันในเรื่องของโง่และฉลาดครับคนพาลก็คือคนโง่คนฉลาดก็คือบัณฑิตครับอันนี้คือหลักการทางพระพุทธศาสนาครับทีนี้เมื่อจะพูดถึงว่าเจน Y เป็นคนฉลาดหรือว่าเป็นคนโง่ถ้าเราอิงกับหลักการทางพระพุทธศาสนาที่ว่านี้นะครับถ้าเจน Y ยังรู้ตัวเองว่ายังไม่ได้ฉลาดก็อาจจะเรียกว่าเป็นคนฉลาดอยู่บ้างแต่ถ้าเจน Y สำคัญมั่นหมายว่าตัวเองเป็นคนฉลาดนั่นแหละจะเรียกว่าเป็นคนโง่อย่างแท้จริงครับทำไมเหตุการณ์นี้หรือทำไมตรรกะนี้เรื่องนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้าคนโง่คนพาลรู้ตัวเองว่าเป็นพาลจะเรียกว่าเป็นบัณฑิตได้เพราะมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้คนคนนั้นที่รู้ตัวเองว่าตัวเองยังไม่รู้ยังไม่ฉลาดยังไม่เข้าใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะเข้าไปทำการศึกษาไปทำการเรียนรู้สอบถามผู้รู้ค้นคว้าขนขวายเพื่อทำให้ตัวเองมีความรู้มีประสบการณ์มีความสามารถในด้านนั้นๆเมื่อเขาทำเช่นนั้นเขาก็จะกลายเป็นคนฉลาดครับคือเขาก็จะกลายเป็นผู้ที่รู้เรื่องนั้นๆเพราะเขาเปิดโลกทัศน์ตัวเองเปิดมุมมองตัวเองเปิดสมองตัวเองเปิดใจตัวเองที่จะรับวิทยาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้เขาก็จะกลายเป็นคนฉลาดเพราะเขาเข้าใจว่าตัวเขาเองไม่รู้เขาก็จะเปิดใจไปศึกษาในเรื่องเหล่านั้นแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าคนคนนั้นคิดว่าอะไรตัวเองก็รู้หมดเรื่องอะไรตัวเองก็รู้หมดการบริหารการจัดการการทำอะไรต่างตัวเองรู้หมดคนอื่นไม่ต้องมาพูดคนอื่นไม่ต้องมาอ้าปากสอนคนอื่นไม่ต้องมาอ้าปากแนะนำดักคอเขาไปหมดตีนเหยียบปากเขาไปหมดอ้างว่าตัวเองรู้ตัวเองมีปริญญาหลายใบเท่านั้นใบเท่านี้ใบตรงนั้นตรงนี้ตัวเองไปรู้จักหมดแล้วถ้าพูดง่ายๆก็คืออ้างว่าตัวเองเป็นสัพพัญญูหมดครับแล้วก็ไม่ยอมเปิดโลกทัศน์ตัวเองยอมรับรู้อะไรต่างๆถ้าพูดอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเป็นพวกชาล้นถ้วยครับคนลักษณะนี้ก็จะไม่เปิดโอกาสเปิดสมองเปิดใจที่จะต้อนรับกับเรื่องอื่นๆที่เป็นสิ่งตรงข้ามกับตัวเองหรือว่าตัวเองไม่ชอบลักษณะของคนนี้มันก็จะดรอปลงเรื่อยๆหรือว่าก็จะกลายเป็นผู้โง่เป็นคนโง่อย่างแท้จริงโดยนิรันดรอันนี้คือความสำคัญมั่นหมายในพุทธพจน์พุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี้ครับทีนี้เมื่อกลับมาดูวาทะหรือว่าความสำคัญของการที่บอกว่า
อิงยกเจน Y ขึ้นตอกย้ำฝ่ายค้านให้เป็นผู้นำให้ได้ก่อน แล้วก็ถูกเย็บสอบสวนว่าความโง่ไม่เกี่ยวกับเจนนี้ ก็ฝากไปพิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าความโง่ความฉลาดมันเป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสหรือว่าเป็นอย่างที่ผมยกขึ้นมาพูดมากล่าวถึงนี้หรือไม่ครับถ้าจะบอกว่าความโง่ไม่เกี่ยวกับเจนก็ใช่ครับความฉลาดก็ไม่เกี่ยวกับเจนครับจะเจน X เจน Y เจนอะไรก็แล้วแต่เจนอัลฟาก็แล้วแต่นะครับมันก็อาจจะโง่ได้ฉลาดได้ถ้ายึดหลักทางพระพุทธศาสนาหรือว่าไม่ทำตามหลักทางพระพุทธศาสนานะครับก็จะเป็นอย่างนั้นได้คนแก่เท่าจะเข้าลงแล้วถ้ายังสำคัญมั่นหมายว่าตัวเองเป็นคนฉลาดอยู่แล้วก็ไม่ค้นขวายไม่ศึกษาหาความรู้ให้กับตนเองนะครับโอกาสที่จะเป็นคนโง่ก็ยังมีอยู่ครับแต่คนที่อายุน้อยรู้ตัวเองว่าโง่รู้ตัวเองว่าไม่ฉลาดรู้ตัวเองว่าเป็นพาลในเรื่องนั้นๆแล้วไปศึกษาค้นขวาสอบถามผู้รู้ในเรื่องนั้นๆหรือว่าเรื่องตัวเองที่คิดว่าสำคัญอยากจะรู้จากคนที่ไม่รู้คือเป็นพาลเป็นพาโรครับก็จะกลายเป็นบัณฑิตในภายหลังได้ครับอันนี้ผมพูดตามหลักทางพระพุทธศาสนานะครับไม่ได้คิดกันเองไม่ได้ง่วงกันเองครับคิดอธิบายตามหลักทางพระพุทธศาสนาใครเห็นแย้งตรงนี้ไม่เห็นด้วยตรงนี้ก็แย้งมาคอมเมนต์มากับแลกเปลี่ยนกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยวิสัยของบัณฑิตหรือว่าคนฉลาดตามหลักทางพระพุทธศาสนาก็ได้ครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ